นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ACS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพวกเกี่ยวกับการ reaction นะผมวันนี้กับพี่แฮมนะครับกับการ reaction ซีรีส์เรื่อง The Promise สัญญาไม่ลืมนะครับผมกับชื่อตอนนะครับ EP ที่ 4 นะครับ Just You Come Near Me My Heart Trembling นะครับแปลว่าหมายความว่าเพียงแค่คุณเข้ามาใกล้ฉันนะหัวใจฉันก็สั่นไม่ไหวแล้วนะครับผมเดี๋ยวรอดูว่า EP 4 จะเป็นยังไงนะครับเพราะว่า EP แล้วเนี่ยเหมือนเขาได้ร้านทำกาแฟมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมทีนี้ต้องรอดูว่าภูผาจะแบบไปเปิดร้านกาแฟแล้วเตรียมทำร้านกาแฟแล้วจะเป็นยังไงต่อไปนะครับผมแล้วน่านฟ้าจะยังไงงานของเขาจะเป็นยังไงพอตอนจบมันจบด้วยการที่เลือกพรีเซนเตอร์คนใหม่ให้กับแบรนด์เดวองเช่นะครับผมแล้วก็ได้ภูผาเข้ามาพอดีและบอสก็เลือกภูผาให้มาเป็นกับพรีเซนเตอร์คนใหม่คราวนี้เรื่องราวมันจะชุลมุนวุ่นวายยังไงในออฟฟิศนะครับผมแล้วก็เรื่องของความรักทั้งสองคนด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูกันโอเคก่อนอื่นเลยขอขอบคุณก่อนนะครับผมทางเดวองเช่นะครับผม296ที่อนุญาตทำเรชั่นได้นะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผมกับ The Promise สัญญาไม่ลืมนะครับผมแต่ฝากไปด้วยนะครับผมถ้าใครอยากติดตาม The Promise สัญญาไม่ลืมนะครับสามารถติดตามได้ทางช่องทาง YouTube เดวองเช่296 Official นะครับหรือทาง VTV นะครับผมซึ่ง VTV เหมือนจะดูได้ล่วงหน้าก่อน1 ตอนด้วยนะครับผมก็ไปติดตามกันได้นะครับไปดูกันเลยครับผมกับ EP ที่ 4 ครับ The Promise สัญญาไม่ลืมไปเลยอันนี้ตอนไหนเนี่ยโอ้จูเลียที่รักมาจูราดภาคชีวาเจ้าแต่ไม่อาจภาคความงามของเจ้าได้แต่ไม่อาจเล่าความงามของเจ้าได้ไอ้ภูอยู่ห้องนี้ปะวะและคำสัญญาไอ้ภูอยู่เคียงคู่สู่เงามืดดังคำสัญญาว่าจะอยู่ด้วยกันจนชั่วนิรันดร์คำสัญญาว่าจะอยู่ด้วยกันจนชั่วนิรันดร์โอ้ขอบใจนะเว้ยกูขับกันนะเดี๋ยวกันครับสวัสดีครับนี่เป็นเพื่อนน่านฟ้าเหรอครับไม่ใช่เพื่อนธรรมดาค่ะแต่เป็นเพื่อนสนิทมากด้วยค่ะอยู่คอนโดเดียวกับพี่น่านห้องตรงข้ามกันด้วยค่ะเจ้านายกู
ถึงว่าไม่มีกาลเทศะคนเขาประชุมกันอยู่เนี่ย เดินเข้ามาอย่างนี้ได้ไง ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับ ผมคิดว่าน่านฟ้าเขารีบใช้ของนะครับ ผมเลยรีบเข้ามา งั้นผมขอตัวกลับก่อนนะครับ สวัสดีครับไปก่อนนะขอบใจนะ แบบนี้ไม่ไหวนะน่าน ปล่อยให้ใครก็ไม่รู้เข้ามาเดินในออฟฟิศใช่ไหมครับคุณเกณฑ์ เพื่อนน่านฟ้านี่น่าสนใจดีนะ ชอบความเป็นประตูไปแล้ว พี่ยังโอเคกว่าอีกใช่ไหมจีจี้ คุณเคนคะ อย่าหาว่าจีจี้นะอวยเจ้านายตัวเองเลยนะคะ แค่จีจี้มองตาคุณเคนอะจีจี้ก็รู้แล้วค่ะว่าคุณเคนน่ะคิดเหมือนจีจี้โอ้โหพี่ภูผาเดินเข้ามานะออร่ามากค่ะนอกจากจะเลี้ยงปลากัดแล้วเล่นดนตรีมีไล่กาแฟ และที่สำคัญนะคะมีข้าวดิบกาแฟอร่อยมากค่ะ จีจี้แหมนี่ไปรู้ประวัติเขาตอนไหนเนี่ย นี่จีจี้นะคะ จะว่าไปพี่น่านอะมองข้ามพี่ภูผาไปได้ยังไงเนี่ย เพื่อนกันแท้ พี่ว่าธรรมดามากเลยอ่ะ ไม่น่าสร้างกระแสอะไรได้ครับ หน้าเหมือนเต้าหู้ยี้จืดมากเลย อันนี้เพื่อนพี่นานปะคะ ตอนเนี้ยกำลังดังในโซเชียลเลยนะคะ คนแชร์กันกระหน่ำเลยค่ะ ใช่เลยคนเนี้ยคนเมื่อกี้นี้เลยเนี่ย นี่ค่ะคุณเคน ทำอะไรมาถึงดังในโซเชียล พอร้องเพลง นี่แสดงว่าผมกับจีจี้ไม่ได้คิดไปเองนะท่านฟ้าครับ คุณจะว่ายังไงถ้าเกิดว่าผมอยากให้เพื่อนคุณลองมาแคสงานนี้ดู คือผมว่า ได้สิครับ ถ้าคุณเคนต้องการ พวกเราทำไม่ได้ครับ แล้วปากคุณเคนดิ เดี๋ยวคนลงบทจอยนะ ได้ครับ ผมจะลองดูนะครับ อืม หน้าตาดีนะฮะคุณเคนคุณเคนนี่ตาถึงมากเลยฮะเมื่อกี้เดินมานี่ เมื่ อ อ อ กี้ ร่า ก็ต้อง พุ่ง คืออะไรของมึงดิตีปาก กูช่วย ไว้ไหนอะตรงนู้น ว้าง แหมเดี๋ยวนี้ดังใหญ่นะมึงอะไม่ทราบว่าคุณภูผามีผู้จัดการส่วนตัวหรือยังครับ ผมเป็นให้ได้นะครับ เป็นผู้จัดการส่วนตัวนะ เป็นแฟนได้ไหม ดีวะ ให้เป็นพ่อมึงเหรอไง กวนตีนนะมึง ไอ้ภูวันนี้กูขอบใจมึงมากเลยนะเว้ย ไม่เป็นไรครับ ไอ้ภาระ มึงพูดแบบนี้ก็ดี กูจะได้ไม่ต้องเกรงใจมึง ต่อแต่นี้ไป กูจะเป็นภาระมึงตลอดชีวิตเลย เหนื่อยแล้วกู ไอ้บูร้านกาแฟข้างออฟฟิศกูอะเขาหาเมล็ดกาแฟพันธุ์ดีอยู่ กูเอาของไล่มึงไปเสนอมาเว้ยเขาบอกว่าเขาสนใจนะเว้ย ให้มึงลองไปคุยดู จริงปะเนี่ย นี่เขาเชื่อมึงด้วยเหรอ กูทำงานมาร์เก็ตติ้งนะเว้ย กูต้องรู้วิธีนำเสนอสินค้าปะวะ มึงคิดว่ากูทำอะไร กูซุ่มซ่ามขี้ลืมเป็นวันอย่างไง ใช่แต่ก็ขอบใจมากเว้ย เฮ้ยภูเวลามึงเอากาแฟไปนำเสนอเนี่ย มึงพรีเซนต์ยังไงวะ อันเนี้ยเหรอ อืม กูก็จะบอกถึงข้อดีของเมล็ดกาแฟว่ามันดียังไง กูจะบอกเขาว่าเมล็ดกาแฟของเราเนี่ย ปลูกในไร่ผลไม้ที่อุดมสมบูรณ์ ทุกเมล็ดเนี่ยมีคุณภาพ เพราะทุกเมล็ดเราคัดตอนที่สุกกำลังดีจากมือของชาวไร่
ทำให้ได้กลิ่นหอมละมุนนุ่ม เหมือนดื่มกาแฟอยู่กลางสวนผลไม้ ไอ้ภูกูไปอยู่ไหนมาวะเนี่ย กูมองข้ามไปได้ไงมึงรู้ปะตั้งแต่ที่กูรู้จักมึงมานะเว้ย วันเนี้ยกูเพิ่งรู้สึกว่า มึงนั่นแหละคือคนที่ใช่ ไม่ใช่แฟนนะพรีเซนเตอร์ฉันว่า โอ้สงสารภูผาโอ้ ไอ้ภูมึงมาแคสพรีเซนเตอร์กูหน่อยดิ เหี่ยวเลย อ๋อที่มึงทำดีกับกู ติดต่อร้านกาแฟให้กูเนี่ย เป็นเพราะมึงอยากให้กูไปเป็นพรีเซนเตอร์ให้มึงใช่ไหม โหไม่ใช่นะเว้ย คือร้านกาแฟอะเขาสนใจจริงๆเว้ย แต่บอสกูอ่ะเขาสนใจมึง มึงก็รู้ว่ากูทำไม่ได้ มึงจำไม่ได้เหรอว่าตอนประกวดดาวเดือนน่ะ กูทำวีรกรรมอะไรไว้ น้องภูผาพร้อมไหมครับ พร้อมครับ โอเค ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วนะครับ และนี่คือโฉมหน้าของเดือนคณะทั้ง5 คนครับปรบมือช่วงต่อไปครับ เป็น ตอน ช่วง นี้ก็ ที่ ร้องเพลงบนเวทีได้แล้วนี่ จะกลัวอะไรอีกอะ เพราะจะเป็นการแสดงความสามารถพิเศษของหนุ่มๆด้วยคณะนั่นเอง น้องคนแรกนะครับ เป็นการแสดงฉากโศกนาฏกรรม ในวรรณกรรมรักโรแมนติกของวิลเลียมเชกสเปียร์เรื่องโรมิโอกับจูเลียต ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับ ขอเชิญน้องภูผาจากคณะนิเทศศาสตร์ เฮ้ย เดี๋ยวนะ มันจะแสดงอะไรวะเนี่ย พี่เรียนนิเทศศาสตร์ก็ต้องโชว์การแสดงดิ การแสดง แม่งผ่านสู่วิชานี้ยังวะ รุ่นพี่เตรียมโชว์ไว้แล้วพี่ แล้วอาจารย์บอกอีกนะว่าถ้ามันทำได้นะ อาจารย์จะให้ผ่านวิชานี้ด้วย ชิบหายแล้ว เชี่ย เฮ้ย เชื่อใจมันหน่อยพี่ ไอ้ภูสู้ๆเว้ย โอ้สู้สู้ภูผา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  ยิ่งกดดันขึ้นไปอีก ภูผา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  โอ้จูเลียตที่รัก มัจจุราชพรากชีวาเจ้า แต่มิอาจพรากความงามของเจ้าได้ รักต้องเนี่ย รักต้องไปไหนวะ บทอะไรอย่างวะเฮ้ย เฮ้ย ไอ้ภู อีบนเวทีก็แกล้งไม่เลิก โอ้จูเลียตที่รัก มัจจุราชพรากชีวาเจ้า แต่มิอาจพรากความงามของเจ้าได้ แต่มิอาจพรากความงามของเจ้าได้ รักต้องห้าม ไอ้ภูผมเชี่ยไอ้ภูอยู่ห้องนี้ปะวะ เราจะอยู่ด้วยกัน ไอ้ภู จนชั่วนิรันดร์ เฮ้ย โอเคปะวะ ไอ้นั่น กูขอโทษ กูเข้าใจนะเว้ย บทมันก็ยากจริงอะไอ้ภูโอเคปะวะ ใจเย็นใจเย็น เพราะต้องทำอะไรให้มันฝืนนะ แล้วคนจ้องกูเยอะๆแบบเนี้ย กูเป็นแบบนี้ทุกทีเลยว่ะ เฮ้ย โต
อนซ้อมกับกูมึงทำได้นี่หว่าเฮ้ยเอางี้โบท่องตามกูนะเว้ยออกมาข้างหน้าโอ้จูเลียตที่รักพูดดีโอ้จูเลียตที่รัก โอ้จูเลียตที่รัก มัจจุราชพรากชีวาเจ้า มัจจุราชภาคชีวะเจ้า แต่มิอาจพรากความงามของเจ้าได้ แต่บาอาจภาคความงามตัวไปได้ ตัวเฮียอะไร แต่มิอาจพรากความงามของเจ้าได้ แต่ไม่อาจพลากความงามของเจ้าได้ รักต้องห้ามนำไปสู่การจากลา ทิ้งข้าไว้เพียงความอ้างว้าง มองฟ้าเปิดใจแดด ข้าจะขอตามเจ้า อยู่เคียงคู่สู่เงามืด ดังคำสัญญา ว่าจะอยู่ด้วยกัน จนชั่วนิรันดร์ โอ้ดีว่ะจริงๆเฮียอะไรจุดระดับเหนือ My heart's trembling อันนี้แกล้งตายหรือว่าตายจริง พี่โจ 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 ไอ้ภูเป็นลมจริง เหนื่อยชิบหายเลยวันนี้ ไอ้ภู ฮะ ขอบใจมากนะเว้ย ที่ขึ้นมากดแทนกูอะไม่งั้นนะเว้ย ครับ โดนรุ่นพี่ด่ายับแน่ๆซ้อมให้กูตั้งนาน เสือกมาขาเลี่ยง หืม กูอะเห็นมึงซ้อมมาตั้งนานแล้ว ถ้ามึงขึ้นประกวดอ่ะ มึงก็ชนะ รางวัลเนี่ย แล้ววะ ควรเป็นของมึงเว้ย มาเอาสายไปด้วย โอ้ โอ้โห ไม่ใช่เว้ย เนี่ยรางวัลของพวกเราเว้ย อ่ะ คนละครึ่ง แต่ว่านี่จะเป็น เป็นครั้งสุดท้ายที่กูจะขอให้มึงทำอะไรแบบนี้ กูรู้แล้วไม่ต้องบอก โอเค กูสัญญา มึงสัญญาแล้วนะว่ามึงจะไม่ทำอีกอ่ะ เออ มึงก็รู้ว่ากูไม่ชอบให้คนเยอะแยะมาวุ่นวายกูแบบนี้ ทำไมวะ มึงอยากจะมีกูเป็นเพื่อนแค่คนเดียวไง เฮ้ย ไม้มึงมีอะไรติดอ่ะ มีอะไรอ่ะ แป๊บนึง ทำไมอ่ะ ไอ้พวกทำอะไรวะ ไหนพูดดิว่าจะไม่ทำอีก เอาจะพูดไม่พูดกูไปแล้วนะ มึงไงนะยอมแล้วกูสัญญา กูจะไม่ทำอีก อะไรนะไม่ได้ยินเลย ขออีกทีดิ ดัง กูสัญญา กูจะไม่ทำอีกเชียยัง ๆ
ดีมาก มา โอ้แค่เนี้ยไม้กูมา ค่อยๆเดินมาค่อยๆเดินมาเอาไว้ขึ้นไปกูไปนะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เจอกันที่หอ ไอ้รอกูด้วย ไอ้ผู้เพื่อนเวน มึงสัญญาเองอะลืมแล้วเหรอ จะ กูไม่ลืมหรอก ใช่ไหม แต่มันคนละเรื่องเปล่าวะ กูว่ามึงหาคนอื่นเถอะ กูไม่อยากขายหน้าว่ะ แล้วก็ไม่อยากทำงานมึงพังด้วย ร้านกาแฟ เขาสนใจของมึงด้วยพรุ่งนี้มึงอย่าลืมอ่ะ ขอบใจเว้ย เดี๋ยวพรุ่งนี้กูไป ยากูโทรมาแป๊บนึงนะ อะไร ฮัลโหลครับย่าทำอะไรกันอยู่ครับ สวัสดีภูผา ย่าก็กับเพื่อนๆก็ทำกิจกรรมวัยรุ่นสยามกันอยู่ลูก แล้วย่าก็เอาคราฟต์เบียร์ของภูผามากินกันด้วย ไม่ว่ากันเนาะ โอ้ไม่ว่าครับ แต่อย่าดื่มเยอะนะครับ แหมไงล่ะหวงเหรอ แล้วถ้าย่าตายอ่ะ ไม่ต้องเอามาวางเลยนะ ไม่ได้ห่วงครับ แต่เป็นห่วง ย่าครับ แล้วที่ไร่เป็นไงบ้างครับ ก็ไม่ค่อยดีอ่ะลูก มันก็เงียบๆนะ มันไม่เหมือนเมื่อ4-5 ปีก่อนที่เรา ย่าครับย่า เรื่องร้านนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ตอนนี้ภูได้ร้านกาแฟแล้วครับ เราจะมีโชว์รูมเล็กๆ ที่จะโชว์ผลิตภัณฑ์ของเราให้ลูกค้าเข้ามาลองกาแฟได้สะดวกมากเลยครับ อีกอย่างตอนเช้าเนี่ย เพื่อนภูไปติดต่อเขาไว้แล้วครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ภูจะไปคุยกับเขา อ้าว เพื่อนคนไหนอะลูก คนนี้ครับไอ้นั่นมา โอ้ยนั่นฟ้า ไม่เจอกันนานเลยนะลูก สวัสดีครับย่า ย่ารู้ดีมากอ่ะ ย่ารู้ด้วยว่าใคร เหงาอะลูกปูไม่อยู่ย่าก็ไม่มีอะไรทำนะพวกเราก็ต้องหาอะไรทำไปเรื่อย คิดถึงไอ้ผู้แย่เลยนะครับ ไอ้ผู้อยู่ไม่เบิ้ลตั้ง10 ปีเนี่ย ๆก็ใจจะขาดนะลูก ถ้างั้นย่าคุยกับครูต่อนะครับ ผมไม่กลัวละ ผมมีงานต้องทำค ย่า รับ ก็ช่วยหลานโกหกชอบแบบย่ารู้ดี กูกลับห้องก่อนนะ นี่ป้าเนี่ยเกือบหลุดแล้วนะลูก หนูยังไม่ได้บอกน่านฟ้าเรื่องที่ไม่ได้ไปอยู่เมลเบิร์นเหรอลูก ถ้ามันรู้ว่าผมอยู่ไทยเราไม่ได้ติดต่อมันเลยมันโกรธผมแย่เลยนะครับ แล้วมันก็จะอยากรู้ว่าทำไมผมถึงทำแบบนั้นด้วย ภูผาหนูก็รู้นะลูกว่าน่านฟ้าเนี่ยมาตามหาหนูที่ไล่ตั้งหลายรอบ ความลับเนี่ยมันไม่มีในโลกนะจ๊ะ หนูจะบอกเขาเอง หรือจะให้เขารู้เองจ๊ะคิดจ้ะคิด ป้าฝากไว้นะจ๊ะ ช่วงนี้นั่นมันยุ่งๆอะครับ แต่เดี๋ยวภูจะหาเวลาบอกมันนะครับ แล้วจะบอกเรื่องนั้นด้วยเลยหรือเปล่าอะลูก แต่ที่ชอบเขาเหรอ คิดถึงย่านะครับฝันดีครับ ตัดบทเฉ บ๊าย ย บาย แสดงว่าน่านฟ้าไปหาที่ไล่หลายครั้งเหมือนกันแต่หลบตัวไม่เจอนะตอนแรกคิดว่าน่านฟ้าไม่ไปหาที่ไล่เลยไปดิยิงโอ้ยโอ้ยเอาดิไปดิเอาตามไปดิเมื่อคืนไปคุยกับพี่ภูผามาเป็นไงบ้างอะพี่น่าน ไม่น่าถามดูหน้ามันเด็กโอ้ไม่อยากจะง้อหรอกคนเยอะแยะนะอยากจะได้โอกาสดีๆแบบนี้นะฮะจริงเป็นพี่ยังไม่คุยให้เสียเวลาหรอกจีถือไว้ก่อนเล่นแทนพี่ก่อน
เร็วๆเล่นแทนแป๊บเดียวเอ้ยแล้วงานเป็นไงอ่ะงานพรีเซนเตอร์หาได้ยังพี่เครียดมากเลยนะตอนเนี้ยพี่จริงจังนะเว้ยอ๋อคุณเคนสวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณเคนครับ คือเพื่อนผมคนที่คุณเคนอยากให้มาแคสพรีเซนเตอร์ครับ คือเขา อ๋อผมก็เลยจะบอกพอดี เพื่อนคุณน่ะไม่ต้องให้มาแคสแล้วนะ นี่ไงคุณเคนเขายังมองขาดเลยว่าคนใหญ่ภูผาเนี่ย ไม่ต้องมาแคสเสียเวลาหรอกใช่ไหมครับ ใช่เสียเวลาเปล่า ให้เขามาเป็นพรีเซนเตอร์เลยดีกว่า ใช่ ทำไมจู่ๆคุณเคนถึงตัดสินใจเลือกภูผาโดยไม่แคสก่อนนะครับ เพิ่นว่าวันนี้ผมไปแคสมาเรียบร้อยแล้ว แคสแล้ว ร้อยแล้วด้วย แสดงว่าเจอกันที่ร้านกาแฟแน่เลย ครับ รับอะไรดีครับให้ช่วยอะไรไหมครับ ผมเป็นเพื่อนน่านฟ้าครับ เอาเมล็ดกาแฟมาส่งครับอ๋อคุณภูผา เห็นคุณน่านฟ้าเนี่ยพรีเซนต์เมล็ดกาแฟของคุณภูผาไว้เยอะมาก จนผมเนี่ยรู้สึกอยากชิมมากๆเลยครับงั้นเดี๋ยวคุณภูผาชงให้ผมชิมหน่อยได้ไหมครับยินดีครับงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปข้างในได้ไหมครับเชิญเลยครับด้านข้างนี้เลยนะครับ ก็เห็นการขายของของเขาเลยถูกไหมคนแคสติ้งไปเรียบร้อย ใช้ได้เลยใช่ไหมครับใช่ครับเต็มที่เลย ถ้างั้นผมขอสักแก้วเลยไหมครับจำผมได้ไหมเราเคยเจอกันที่ห้องประชุมที่ออฟฟิศ อ๋อขอโทษด้วยนะครับวันนั้นคือคนเยอะผมจำใครไม่ค่อยได้เลยครับ ไม่เป็นไรฮะนี่กาแฟคุณเหรอ ใช่ครับ งั้นช่วยบอกผมหน่อยได้ไหมว่ากาแฟตัวนี้เนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง กาแฟของผมเหรอครับ เขาเป็นคนที่พอเจอคนแล้วเขาตื่นเขาพูดไม่ได้ทั้งที่ว่าหยกเพื่อนพูดได้ดีเลย เมล็ดกาแฟตัวนี้ผมลองคั่วแบบใหม่ครับทำให้กลิ่นชัดต้นขมปลายเปรี้ยวแล้วก็จะได้กลิ่นผลไม้ติดปลายลิ้นครับ ในช่วงเวลาที่กระชั้นชิดรวมถึงแคสที่พวกคุณมาขายผมเนี่ยมันไม่ตรงใจ ผมเลยคิดว่าภูผาน่าจะเป็นไปได้มากที่สุด เวลาเขาทำในสิ่งที่ตัวเองเขาชอบอะเขาก็จะมีความสุขแล้วก็หน้าตาก็จะยิ้มแย้มเบิกบานเวลาคนเราทำในสิ่งที่ตัวเองชอบอะเนาะสถานการณ์ที่ไม่อึดอัดสถานการณ์ที่รู้สึกว่าโคซี่กับตัวเองสโลบาร์กาแฟได้แล้วครับ กลิ่นผลไม้ติดปลายลิ้น อย่างที่คุณว่าจริงๆอร่อยมากเลย กาแฟอร่อย เพราะว่าคุณตั้งใจรอแก้วนี้ครับ มันก็ใช่นะถ้าเราให้ความสำคัญกับมัน มันก็จะมีคุณค่า นี่ผมลดขั้นตอนการทำงานของพวกคุณนะไม่ดีเหรอ โอ้ยดีเลยครับ แต่ว่าไม่ใช่แมนขี้เกียจนะครับ เพียงแต่ผมอ่ะเห็นด้วยกับคุณเจนครับว่าณเวลานี้ครับภูผาเหมาะสมที่สุดเลยครับ เอาเป็นว่างานนี้เนี่ย ใครจะทำก็ได้หมดแหละ เพราะถ้าเราผ่านวิกฤตนี้ไปได้นะมินิฮาร์ทฝังเพชร
จะรอพวกคุณอยู่ที่บอร์ดหัวใจของการทำงาน คนละ3 ดวง แล้วถ้าใครติดต่อภูผาได้ ผมเพิ่มมาอีก2 ดวง โอ้โห แล้วเจอกัน โอ้โห ขอบคุณครับ ได้ติดตามไม่ทำงานก่อน พี่นัทพี่ต้องทำได้ หัวใจของการทำงาน นานแค่ไหนแล้ว ที่มินิฮาร์ดฝั่งเพชรไม่ได้เพิ่มจำนวน อีกไม่กี่ดวง พี่ก็จะได้เลื่อนตำแหน่งแล้ว ก็ทุกคนนั่นแหละค่ะ หลายคนได้เลื่อนตำแหน่ง หลายคนได้โบนัสมินิฮาร์ทฝั่งเพชรมาพร้อมกับพลังปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ ใช่ เพราะฉะนั้นเราต้องเอาตัวภูผามาให้ได้ พี่แมนมาคะแนนมาจากไหนเยอะแยะวะ ภูผาไม่มีทางรับงานนี้หรอก เบรกหัวทิ่มเลยอ่ะ อย่าเพิ่งช็อตฟิลได้ปะกับอีกแค่คนเดียวมันจะไปยากอะไรวะ พี่แมนครับ ผมรู้จักเพื่อนของผมดี มันเป็นคนเก็บตัว ไม่ชอบทำงานกับคนเยอะๆพี่ ที่สำคัญนะ มันรู้ตัวดีด้วยว่ามันทำงานนี้ไม่ได้หรอก ฉันจะไม่ยอมให้บิลบอร์ดต้องว่างเปล่า เพราะแค่หาพรีเซนเตอร์ไม่ได้ คุยกับใครครับ ไม่ต้องรู้หรอก รู้แค่ว่าวิธีของฉันจะทำให้ภูผาต้องเปลี่ยนใจ จีจี้จ๊ะ เดี๋ยวเรื่องนี้พี่จัดการเอง จีจี้แค่มองหาเลิกงานยามดีก็พอนะ เลิกที่ดีคือเลิกเสือกค่ะ อีก2 ดวง นี่ถ้าเราได้งานนี้นะเว้ย ทีมพวกเราอะตามพี่แมนทันเลยนะ ช่างมันเถอะ กูยังมีเวลาสร้างผลงานอีกเยอะ ที่นั่นค่ะ ว่าแต่3 ปีมาเนี้ยจีจี้ยังอยู่ที่เดิมอยู่เลยอ่ะ ไม่ได้เลื่อนตำแหน่งเหมือนคนอื่นเขาพี่นั่นไม่ว่าอะไรจีจี้นะ ถ้าจีจี้อยากจะลองดูอ่ะนะ หาทุกคนลุมเข้าหา ลุมเข้าหาภูผาเหรอ มันจะลงไม่ลงวะลงไปสิติดอะไรเนี่ย จะดีเหรอ ไม่ต้องห่วงนะคะ วันนี้วันพุธสีส้มเขาว่าเรื่องงานจะรุ่ง เอ้าทำอะไรกันแต่เช้าอ่ะ อ๋อ คือ อันนี้ ไม่เคยพี่ภูผาโหดอย่างเงี้ย พี่จัดร้านอยู่อ่ะ โอเคค่ะ อ๋อ จีจี้เขามีของมาให้อ่ะ คือจีจี้จะมาแสดงความยินดีเรื่องร้านใหม่ค่ะ หลวงพ่อรวยรุ่นกล้วยทันใจ หลวงพ่อกล้วย หลวงพ่อกล้วยรุ่นรวยทันใจให้พี่ภูผาค่ะ ขอให้กิจการรุ่งเรืองนะคะ ขอบคุณครับถูกวางไว้ก่อนนะ ค่ะ ว่าไปคราวก่อนน่ะ ที่เราดูไพ่กันไว้อ่ะไพ่ทำนายแม่นมากเลยนะคะ ที่บอกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงของโชคชะตา จะเกิดเรื่องที่ไม่คาดฝัน แล้วพี่ภูผาก็ได้ร้านนี้มาจนได้อ่ะ จริงด้วย แม่นมากเลยเนี่ย งั้นจีจี้ขอดูอีกรอบได้ไหมคะ อีกรอบเหรอ โอเคเชิญค่ะอุ๊ย น่าลองดู อ่านให้ใหม่แน่เลย อ่านเอาตามใจฉันนั่นแหละฝีมือวิธีหมอดู สับไพ่ท่าอายุค่ะ เท่าอายุเลยเหรอ ใช่ค่ะ ถ้าคนไม่รู้ความหมายไพ่ฉันก็จะแปลตามที่ฉันจะแปลอะ อธิษฐานก่อนหยิบไพ่นะคะ เลือกเลยค่ะ อันนี้แล้วกัน แน่ใจนะคะ แน่ ชัวร์นะ ชัวร์ครับ เอาไปเลย สำหรับพี่ภูผาต้องดีแน่นอนค่ะ เดท
การสิ้นสุดหรือจบลงของบางสิ่ง เปิดเลย ฟัง ดี ดู ก่อน ไม่เห็นดีเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวเลือกใหม่เพราะว่าจีจี้อ่ะจะไม่ยอมให้ใครมาทำลายพรีเซนเตอร์ของเราเด็ดขาดค่ะ เดี๋ยวนะพรีเซนเตอร์เหรอไม่เห็นบอกกูเลย คือจีจี้เขาจะเอาพระมาให้ไง ใช่ใช่ค่ะใช่ใช่ ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนั้นเลย ใช่หลักๆเรื่องพระค่ะ เอาพระมาให้ ไหวคนละ อุปสรรคก็เหมือนเม็ดทราย ถึงจะมากมายแต่ก็เล็กนิดเดียว พูดกูปะอะไรนะ เราเช็ค one two โอเค ผมได้ยินเสียงหัวใจคุณครับ หลายครั้งนะครับ ที่ความกลัวเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาเองทั้งนั้นนะครับ กลัวที่จะพูดกลัวที่จะแสดงออก กลัวความผิดพลาด อีกทีครับ ท่านน่ะคุณกำลังกลัวอยู่ใช่ไหมครับ มองสิครับ มองใครกลัวมั้งครับ ไม่มีปุ๊บคนที่เขาไม่กลัวเขาได้อะไร แล้วเราพลาดอะไรจากความกลัวอย่าเอา เดี๋ยวก่อนสิครับ เพราะฉะนั้นไอ้ความกลัวเนี่ยนะฮะถ้าเราเก็บเอาไว้สะสมหมักหมมอมที่เต่าปั๊บทีเนี้ยมันก็จะกลายเป็นปมด้อยในใจเราใช่ไหมครับ ยากที่จะแกะที่จะอุบทีเนี้ยหนักเลยพอมันหนักเสร็จปุ๊บเราเอาแล้ว เท่าไหร่ภูผาเท่าไหร่ no non stop ใช่ครับเราต้องอยู่กับมันไปอีกนานเท่าไหร่นานมาก non stop เลยทีเดียว นี่มายุ่งกับ introvert แบบนี้นะยิ่งแบบว่าพังอะ ปั้มลอยขึ้นไปแอสการ์ดพอมันอยู่แอสการ์ดปุ๊บใช่ไหมเราก็เห็นหัวมันปั๊บเรากดฟับกดดิล็อกปุ๊บดันปั้งแล้วเราบอกเฮ้ยเราทำได้ย่าเราทำได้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  แต่ผมทำไม่ได้ครับ อุ้ยเงาแวบเลยทำไม่ได้ไม่เป็นไรครับเป็นเรื่องธรรมดาความกลัวเป็นเรื่องปกติผมก็กลัวเห็นไหมฮะพูดยังติดขัดเลยพูดเริ่มกลัวแล้วความกลัวเนี่ยเดินตามมาทำไมครับไม่เป็นไรผมกลับได้ไอ้ผมกลัวตั้งแต่เด็กอยู่แล้วตั้งแต่แม่ผมท้องผมนะปุ๊บเขาจะเอามีดปุ๊บผมจะไอ้อย่านะอย่างเงี้ยผมอยู่ในท้องแม่ผมอะผมกลัวผมก็กลัวเป็นเรื่อง เดี๋ยวเด็กไปไหนอะ ไปแล้วท่านไปนอนขับอะไรจ้างมาแล้วกลับแล้วมึงดูสิครับเงาแวบเลยรอยเฮียอะไรล่ะครับไปไม่ได้เฮ้ยโค้ดไปแล้วโค้ดครับ มึงใช่ไหม ผมว่าทุกคนกลับก่อนดีกว่านะครับ กูด้วยเหรอ กลับก่อนจีจี้ ฮะ ไปเร็ว ค่ะ แล้วโค้ดไปไหน ไปแล้วนี่มันยาวเรื่องมีดอ่ะ มันหน้าหวานขนาดนั้นไม่กล้าทำหรอกชอบเดียว ผมจะบอกอะไรให้นะครับ การที่เราทำตามเสียงหัวใจอ่ะมันไม่ยากหรอกมีแต่คนกระจอกเท่านั้นแหละที่ทำไม่ได้ไปแล้วต้องไปไหนที่ ไปไหนอะ โอ้ยบางเขนสามเสนสัญญาปทุมคงคาพัฒนาบางบ่อบางซื่อบางซ่อนบางกระบือบางบอดขอนแก่นยโสธรพระนครบางแค ก็เขาก็ไปแล้วไงไอ้น่านฟ้าไอ้คนทรยศแทนที่จะทำเพื่อทีมนี่ไม่ทำเพื่อทีมเลยนะเว้ยจ้างไลฟ์โค้ดมารู้ไหมชั่วโมงเท่าไหร่ยังพูดไม่ถึง10 นาทีเลยเดินไปนู่นแล้วเนี่ย แต่พี่ก็ไม่ควรบุกเข้ามาในร้านเพื่อนผมแบบนี้ไงพี่ แล้วไงอะ
มันนำเสนอสิ่งดีๆให้มัน แล้วถ้างานนี้สำเร็จก็คุ้มค่าทั้งสองฝ่ายไง ผมว่าทุกคนกลับไปก่อนดีกว่านะครับ ตอนนี้เพื่อนผมมันโกรธมากเลยนะ ถ้ามันโทรแจ้งตำรวจข้อหาบุกรุก ทุกคนจะทำยังไง โค้ดรอด้วย พี่แมนแม่งไม่ได้เรื่องเลยวะ แล้วมากอดคอพี่ บอกกันนะ เดี๋ยวเขาเห็นอีก ผ่านเนี้ยแม่งไม่เวิร์ก เดี๋ยวเขาเห็นอีกยิงชี้หึงอยู่ด้วย มึงนะครับเพื่อน โก้ บ๊ายบายพี่ตี้ เธอด้วยจริง จี้ด้วยเหรอ พี่ตี้รอด้วย โดนล็อก พี่ภูคะขอถ่ายรูปด้วยได้ไหมคะ ได้สิครับ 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 มาครับผมถ่ายให้นะครับ โค้ดได้เลยนะครับผม 1 2 3ชีฟสุดยอด น่ารักที่สุดเลย โอ้โห แถมเรียบร้อยนะครับ อย่าลืม hashtag Joe has everything นะครับผม ร้านอาหารอร่อย นักร้องหล่อนะครับ บรรยากาศดีขอบคุณนะครับ เฮ้ย จะยิ้มให้ลูกค้ากูหน่อยไหมวะ ไม่ได้อะแค่เล่นให้คนเยอะๆดูเนี่ยผมก็เก่งจะตายอยู่แล้วนะทำไม พี่จะไล่ผมออกเหรอ โอ้ใครจะกล้าไล่ภูผาน้องรักพี่ออกล่ะครับว่าแต่นู่นน่ะ มีคนมาหามึงอะคุ้นว่าเคยมาอยู่นะ มานี่คงไม่ได้มาฟังผมร้องเพลงใช่ไหมครับ นั่งฟังอยู่ครับ ร้องเพราะดี แต่แค่สงสัยว่าร้องเพลงได้กับแค่ถ่ายงานโฆษณาทำไมถึงปฏิเสธ ผมก็แค่ทำสิ่งที่ผมถนัดนะครับ แล้วก็ไม่ทำสิ่งที่ผมไม่ชอบ ผมไม่ดื่มครับ เลิกดื่มไปนานแล้ว จริงไหมเนี่ยไอ้หน้านี่ตัวแดกจนเลื้อนเลย เป็นเพื่อนกันได้ไง ก็เป็นมาเกือบ30 ปีแล้วนะครับ ไม่นับ10 ปีที่หายไปสิครับ รู้ด้วย ผมมาที่นี่แค่อยากให้คุณลองทบทวนดูอีกทีนะ ถ้าเป็นเรื่องพรีเซนเตอร์อะผมไม่ทำครับ เดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จัดการเนี่ย ลงของเหรอ นี่ไปก่อกวนเขาแบบนี้นี่คือแบบว่านี่เขาโมโหอ่ะ ทำอะไรกันอ่ะ พี่ภูไม่ต้องกลัวนะคะ เนี่ยส่งเจ้าพ่อดอกท้อแต่ใจไม่ท้อแน่นอนค่ะ ท่านจะมาขจัดปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายให้พี่ค่ะ ช่วย จีจี้ทำอะไรเนี่ย อ๋อจี้แค่อยากมาช่วยอะค่ะ ทำไมทำแบบนี้อะ แต่จี้แค่อยากช่วยเองค่ะ กลับบ้านไปเลย แต่ว่า กลับบ้านไป
กลับเร็วค่ะ โอมโสสี พอแล้ว ไปก็ได้ ไม่ให้เกียรติกันเลย ไอ้ภูขอโทษนะเว้ย ดูประตูเล็กขนาดนี้ เหนื่อยมากบอกเลย เหนื่อยไม่พอนะโมโหด้วยดูความดื้อของเพื่อนเราดิอุตส่าห์จ้างไลฟ์โค้ชแพงๆไปปลดล็อกบนชีวิตแต่ไม่สนใจ เอาความดังมาให้ไม่คว้าไว้ ไม่ค่อยฉลาดเลยแล้วจะบอกอย่างหนึ่งนะพี่ไม่ค่อยเห็นด้วยกับวิสัยทัศน์ของคุณเคนเท่าไหร่หรอก มีอะไรอ่ะ เฮ้ย คุณเคนสวัสดีครับ คุณเคนไปทำอะไรตรงนั้นนะครับ ก็ซ่อมปลั๊กไฟดิดูแลออฟฟิศเป็นยังไงปลั๊กไฟพังหมดแล้วเนี่ย เชิญครับ สวัสดีครับ ผมไม่ติดนะ ถ้าคนในออฟฟิศเห็นต่าง ผมแค่เห็นว่าคนอย่างภูผาเนี่ยหายาก โดยเฉพาะแววตาเขาเนี่ย มันดูน่าค้นหา ดูจริงใจไม่มีเล่ห์เหลี่ยม แล้วในขณะเดียวกันเนี่ยมันเหมือนมีอะไรที่ซ่อนอยู่ คุณเคนครับ ผมคิดว่ายังไงภูผาก็ไม่รับงานนี้แน่ครับ อ้าว คือพูดไปเดี๋ยวก็หาว่าฟ้องนะครับ แต่ว่าน่านฟ้าเขาดูเหมือนจะขัดขวางการทำงานอย่างหนักของพวกเราอะครับ แล้วก็ภูผาก็ดูไม่สนใจใยดีพวกเราเหมือนกันนะ จริงเหรอ นั่นปะ คือผมแค่รู้ครับว่าเพื่อนผมไม่ชอบงานอะไรแบบเนี้ย คุณเคนครับเอางี้ดีไหมครับ เราเปลี่ยนเป็นใช้คนที่มีชื่อเสียงที่พร้อมจะรับงานนี้แทนดีกว่าครับ ผมไม่เห็นด้วยนะครับ เรายึดคอนเซปต์คนธรรมดาที่น่าสนใจ ผมว่าคอนเซปต์เนี่ยมันก็ดีมากอยู่แล้ว ผมรับรองนะครับว่าผมจะหาคนใหม่มาให้แบบที่คุณเคนต้องการเลยครับ อ้าวแล้วถ้าทำไม่ได้อ่ะลาออกเลยเปล่าจะรับผิดชอบที่บริษัทเสียหายอย่างเงี้ย ตกลงครับ เฮ้ย พวกคุณออกไปก่อน ผมขอคุยกับน่านฟ้าเป็นการส่วนตัว ครับพูดแล้วนะ ถ้าเป็นเราซีโอเราก็ไม่โอเคนะมันคือการทำแบบว่า นั่งก่อน ตัดสินใจที่รวดเร็วเกินไปต้องคุยกันนิดนึงละเคลียร์ใจก่อน ผมว่าการลาออกเนี่ยมันไม่ใช่ความคิดที่ดีเลยนะ ครับ ผมยอมรับนะครับว่าผมไม่ซัพพอร์ตทีม แต่ผมก็ไม่สามารถบังคับใจเพื่อนผมได้ครับ ถ้าเขาไม่เต็มใจ ดูเหมือนคุณจะรักแล้วก็แคร์เพื่อนคนนี้มากเลยนะ ครับ ที่ผมรับคำท้าว่าจะลาออก ผมก็อยากให้คุณเข็นมั่นใจครับ ผมสัญญาว่าผมจะทำสุดความสามารถเลยครับ เอาผมรับคำท้า เฮ้ยอาคนมาดูปลั๊กไฟหน่อยเว้ยเฮ้ย ถ้าภูผาหรือว่าจะลาออกนะภูผาต้องช่วยแน่นอนเลยเพราะภูผาเขาเป็นคนที่แบบนาทีสุดท้ายเขาจะช่วยอ่ะเหมือนตอนที่เหมือนกับว่าแสดงละคร โอ้มหาเสน่ห์นะ วานทาปากอีกแล้วสีพึ่งอะสีพึ่ง โอ ม ม หา เส เสน่ น่ ห์ ห์มหาเสน่ห์โอมนะเมตตามหาเมตตาโอมเมตตาเทวจิตตัง เดี๋ยวนี้เขาฮิตเนาะเป็นสีพึ่งมหาเสน่ห์อะไรเนี่ย กูชื่อกูหลงกูชื่อกูหลงกูชื่อกูหลงกูขอให้ได้ผลนะเมื่อเช้าในตำราให้ก้าวเท้าไหนเนี่ย ขวาไม่น่าใช่ ผู้หญิงเท้าซ้ายอีเท้า
ามันไม่ใช่เหรอวันนี้วันขี้พี่ภูผาค่ะพี่ภูผาค่ะคือจิจี้ขอโทษนะคะเรื่องเมื่อคืนน่ะไม่ตั้งใจอ่ะ อ๋อไม่เป็นไรหรอก ก็จีจี้หวังดีนี่พี่ไม่โกรธหรอก เฮ้ย สีพึ่งเมตตามหาเสน่ห์ได้ผลว่า พี่ภูผาคะรับเป็นพรีเซนเตอร์เถอะนะคะ ไม่ครับ มันเจ็บยิ่งกว่าโดนบอกเลิกอ่ะมันคือทำไมไม่ได้ผลน่ะไอ้จี้สวดคาถาผิดแน่ๆไม่ยอมเอาไม่ ไม่เราเชื่อมั่นเลยกับอะไรมากเกินไปมันก็จะเป็นแบบนี้แหละ เชื่อกูหลงกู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 โอ๊ยไม่ได้แล้วต้องอย่างนี้แล้วมั้งเชื่อกูหลงกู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 ทำอะไรอ่ะจีจี้อะไรอ่ะ เป็นขี้ผึ้งมหาเสน่ห์เสริมเรื่องการเจรจาพูดแล้วคนเชื่อถือค่ะอันเนี้ยหมอบอกว่าไม่อันตรายนะคะเป็นเครื่องรางมหาเสน่ห์สายขาวเป็นพุทธคุณค่ะทำมาจากไครโบสถ์รังผึ้ง7 ป่าช้ากระดูกงูเหลือมปนแล้วก็น้ำลายตุ๊กแก แล้วตุ๊กแกแล้วพูดแต่แบบช้ามันก็ไม่ใช่สายข่าวแล้วจ้ะ พี่นันพี่นันทำแบบนี้ถือว่าเป็นการลบหลู่กันมากเลยนะคะแล้วอย่างนี้เขาจะช่วยเราได้ยังไงอะ จะใช้ตัวช่วยทุกอย่างในชีวิตไม่ได้หรอกนะจี แต่ที่จี้ทำอยู่ก็เพื่อทุกคนนะคะ โอ้ยจีจี้แล้วที่เราสำเร็จทุกวันนี้ได้เนี่ยไม่ใช่เพราะทีมเวิร์กเหรอเกี่ยวอะไรกับไสยศาสตร์ แปลว่าพี่นาฏกำลังขัดขวางทีมแบบที่พี่แมนว่าไว้จริงๆใช่ไหมเนี่ย สติพี่ว่าจีเชื่อมากไปจนไม่เป็นตัวเองแล้วเนี่ยแล้วปากมึงไม่ไหวแล้วเนี่ย โอ๊ยแล้วสีพึ่งกำลังลงโทษจี้ที่พี่ไปลบหลู่เขาอะ โอ้ยมึงแพ้สีพึ่ง ไปเลยจีจี้ไปโรงพยาบาลเลยพี่ว่าจี้ไม่ไหวแล้ว สัญญากับพี่นะว่าจะไม่ทำอะไรแบบนี้อีก โอ๊ยก็จี้ไม่ได้เก่งเหมือนพี่นาฏนี่จี้ถึงต้องพึ่งพาของพวกเนี้ยเครื่องรางนำโชคสีเสื้อมงคลก็ของพวกนี้นะไม่จี้มาอยู่จุดนี้อะ นี่จีจี้ เธอชอบเนาะ ตั้งสติแล้วฟังพี่นะ เขาเชื่ออะไรแบบนี้ก็เชื่อจริงๆที่จีจี้มาถึงจุดนี้ได้เนี่ยเพราะว่าจีจี้เป็นคนเก่ง ใช่ ซัพพอร์ตทีมได้ดี ใช่ แถมเทคแคร์พี่ดีอีกด้วย ใช่ เชื่อพี่นะ เราจะผ่านทุกอย่างไปได้ด้วยดี ใช่ จี้รู้สึกผิดแล้วค่ะ แต่ตอนเนี้ยมันรู้สึกคันมากกว่า แต่พี่นาฏไม่น่าไปรับคำท้าพี่แมนแบบนั้นเลยอ่ะจี้ไม่อยากเสียพี่ไป โอ้ยแต่ว่าตอนนี้พี่กำลังจะเสียจีจี้ไปแล้วนะไม่ไหวแล้วไปเถอะไอ้ปูเดี๋ยวกูมานะตัวจีจี้ก่อนไม่ไหวแล้วน้องจีจี้ไอ้ปูช่วยกูด้วยนันตายแล้วอ่ะ ไอ้นั่นไหนวะใครตาย นอนไหนโอเลี้ยงเหรอ นอนไหน นอนนี่ ต้นไม้ตายโอ้นอนเมื่อยังเหลืออยู่ต้นหนึ่งนะ วิ่งดี เดี๋ยวกูจัดการให้ออกมาก่อน ล้างน้ำก่อน แล้วก็เนี่ย ยากันรา กูเตรียมไว้ให้แล้ว ก็หยดลงไปในน้ำเนี่ย สักนิดนึง3-4 หยดพอ เสร็จแล้วก็นอนไปแช่ไว้
แช่ไว้สัก5-10 นาทีอ่ะแล้วเดี๋ยวมึงก็เอาน้อนเนี่ยไปปลูกใส่ดินใหม่ แค่นี้งั้นกูไปก่อนนะ เฮ้ยภูเดี๋ยวก่อนมึงยังโกรธกูอยู่หรือเปล่าวะนี่คนในออฟฟิศกูไปวุ่นวายกับมึงอะ ไม่โกรธหรอก แต่ว่าคนในออฟฟิศมึงอ่ะทำไมต้องทำถึงขนาดนั้นวะ คนในออฟฟิศกูเขาเป็นเพี้ยนเนี่ยไม่มีอะไรหรอกแต่มึงอยู่ก่อนนะเปล่าวะยังไม่ครบ5-10 นาทีเลยกูฝากดูแลน้องกูด้วยนะกูต้องไปทำการนะขอบใจปะเอ้าไอ้นั่นมึงจำบทโรมิโอกับจูเลียตที่เล่นตอนประกวดดาวเดือนได้ไหมวะ โอ้จูเลียตที่รัก มัจจุราชพรากชีวาเจ้า แต่ไม่อาจพรากความงามของเจ้าได้ รักต้องห้ามนำไปสู่การจากลาทิ้งข้าไว้เพียงความอ้างว้างจำได้ดิวะ ตอนนั้นกูขอบคุณมากนะ ถ้าเกิดไม่มีมึงอ่ะกูคงทำไม่ได้แน่เลย ไม่เป็นไรหรอกกูจะอยู่กับมึงแบบเนี้ยไปตลอดเลยมึงอ่ะอย่าหายไปไหนนะเว้ยกูทำงานต่อนะอุ้ยเชี่ยโอ้โหไหวนั่นโอ้ยพังหมดแล้วเป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวไปปิ้นเอาใหม่ก็ได้โอ้ยไม่เป็นไรแบ็ค no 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 yes ถ้ากับว่าคุณเคนไม่พอใจคนที่น่านฟ้ามาขายเลยใช่ไหมครับ ผมว่าภูผาเนี่ยเหมาะที่จะเป็นพรีเซนเตอร์เราที่สุดแล้วถ้าเราบังคับเลือกในช้อยที่มันไม่ใช่นะผมกลัวว่ามันจะเสียหายมากกว่าบิลบอร์ดที่เราจองไว้สิใช่ครับแต่ว่าถ้าเราปล่อยให้บิลบอร์ดว่างเปล่านะครับผมมองว่าบริษัทเราก็เสียหายเหมือนกันนะครับน่านฟ้าอย่าลืมที่สัญญากันไว้แย่เลยนะครับคุณเคนทำไงดีมาบ่อยจังเราฟินเนี่ยผมจะมาบอกว่าผมจะรับเป็นพรีเซนเตอร์งานนี้ครับต้องไปเห็นอะไรมาแน่เลยอ่ะแล้วนาทีสุดท้ายเขาจะช่วยเสมอไม่รู้ไปเห็นอะไรมาถ้าจะมาพูดเรื่องพรีเซนเตอร์อะเลิกพยายามเลยครับยังไงผมก็ไม่ทำครับต่อให้น่านขอก็ไม่ทำหรอหมายความว่าไงครับนั่งคุยกันก่อนครับถึงไปถามเรื่องโรมิโอนี่เองไปคุยมาแล้วครับผมเลิกแล้วครับผมเข้าใจคุณนะคุณไม่ได้เจอกันนานเกือบ10 ปีคงไม่สนิทใจช่วยกันเหมือนเมื่อก่อนคุณไม่แปลกใจหรอทำไมคุณถึงได้ร้านนี้มาได้เพราะไอ้นั่นมันพยายามทำทุกอย่างเลยนะเพื่อให้คุณได้มันมาแต่มันไม่เคยบอกผมเลยนะครับ
มันคงไม่เล่าเพราะไม่อยากให้คุณลำบากใจ ถ้าจะขอให้คุณช่วยเรื่องพรีเซนเตอร์เล่าเรื่องนี้มาเป็นบุญคุณ ผมว่ามันก็ไม่ดี ผมจะบอกอะไรให้นะ มันไม่ใช่แค่เรื่องเจ้านายไม่พอใจ แต่ไอ้นั่นน่ะมันเดิมพันโดยการลาออก ถ้าเป็นผมอะเพื่อนเจอปัญหาขนาดนี้ ผมคงไม่อยู่เฉยแน่ ไม่ใช่แค่เพื่อนด้วยไงเป็นคนรักด้วยไง ไอ้หน้ามันแคร์คุณมากนะ ขอบคุณครับ คำตอบอยู่ตรงนี้นี่เอง ก็ว่าทำไมถึงว่าไปถามน่านฟ้าว่าจำบทโรมิโอจูเลียตตอนนั้นได้หรือเปล่านะครับผมว่าต้องการจะนึกย้อนไปถึงวันนั้นที่เหมือนกับว่าเขาได้ช่วยเหลือตัวของน่านฟ้านะฮะแล้วตอนนั้นน่านฟ้ามาขอความช่วยเหลือเขาแต่ตอนนี้น่านฟ้าไม่พูดขอความช่วยเหลือแล้วเพราะน่านฟ้ารู้สึกว่าเขาคงไม่อยากเอาอะไรไปก่อกวนหัวใจของตัวภูผาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะรู้สึกว่าที่ผ่านมาเขาก็คงจะรบกวนภูผามามากแล้วแหละแล้วเขารู้สึกว่าตอนนี้เขาอยากจะ treat ภูผาให้ดีที่สุดเพราะว่ากว่าจะได้กลับมาเจอกันมัน10 ปีเนาะกว่าจะได้กลับมาเข้าใกล้กันมาอีกครั้งมันเป็น10 ปีเพราะฉะนั้นการที่เวลามันนานขนาดนี้เขาไม่อยากจะเสียภูผาไปจากชีวิตเขาอีกแล้ววิธีเซฟภูผาดีที่สุดคือเขาต้องอยู่ใกล้ภูผาได้มากที่สุดและห้ามภูผาออกห่างจากตัวเขามากยิ่งขึ้นเขาคิดว่าอะไรก็ตามที่ทำให้ภูผาออกจากเขายิ่งขึ้นเนี่ยเขาจะไม่ทำและอะไรที่ทำให้ภูผาอยู่ใกล้เขามากขึ้นเขาจะทำโดยที่เขาไม่ต้องบอกภูผานั่นคือการเขาไปช่วยเหลือต่างๆที่เราเห็นใน EP ก่อนเนาะว่าจะเป็นเรื่องร้านนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าจะเป็นเรื่องของการแบบว่าไปขายเมกาแฟให้ซึ่งเป็นความช่วยเหลือซึ่งเรารู้สึกว่ามันเป็นความรักแหละความอบอุ่นแหละที่ตัวน่านฟ้าเขามีให้กับภูผาทีนี้ภูผาไม่เคยรับรู้เรื่องนี้แต่พอถึงวันจุดหนึ่งเรารู้สึกว่าที่เราพูดไปตั้งแต่ตอนที่ดูซีรีส์แล้วว่าตอนที่ react EP เนี่ยว่าพอถึงจุดหนึ่งคนที่รักกันถ้าสมมติเรารู้ว่าอีกคนนึงลำบากอย่างน้อยถ้าเรารู้ว่าเอาไม่ต้องอะไรนะถ้ารู้ว่าน่านฟ้าจะลาออกเพราะสิ่งเนี่ยเป็นภูผาก็ช่วยแล้วแต่นี้มันรู้ลึกไปมากกว่านั้นคือมันรู้ไปว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ไม่เคยมาระแคะระคายใจเราเลยถึงเขาจะช่วยเหลือเราขนาดไหนก็ตามแต่เขาไม่เคยมาบอกเลยว่าเขาช่วยเหลืออะไรไปบ้างเขาไม่กล้าแม้กระทั่งจะมาเคลมด้วยซ้ำว่านี่คือเครดิตของเขานะเขาช่วยอ้อมๆช่วยไม่ได้บอกแต่แค่เห็นเธอมีความสุขก็พอแล้วงั้นความรู้สึกของเขาคือตอนนี้คือเฮ้ยพอมันมีคนมาบอกจริงๆเราเชื่อว่าถ้าน่านฟ้าเดินมาบอกว่าขอเถอะเป็นให้ได้ไหมเขาเป็นแบบนี้อยู่ตอนนี้เราว่าภูผาก็ช่วยแต่ตอนเนี้ยน่านฟ้าเลือกที่จะไม่พูดเลยนะแต่มันเป็นสิ่งที่ภูผารู้มาทั้งหมดด้วยตัวเองก็ต้องขอบคุณนะที่เหมือนกับเขาได้รู้สิ่งนี้ขึ้นมาทำให้รู้สึกเขาตัดสินใจได้ง่ายขึ้นว่าเขาควรทำยังไงต่อไปมันอาจจะไม่ใช่เป็นความรู้สึกผิดหรอกหรือเป็นการทวงบุญคุณหรอกนะแต่มันก็จะบอกเป็นการทวงบุญคุณก็ได้แต่ความรู้สึกของเขาตอนนี้คือทวงบุญคุณแต่มันเป็นการทวงบุญคุณที่ไม่ใช่เป็นเพื่อนของเขามาพูดเองเพื่อนของเขาไม่ได้พูดอะไรเลยเพื่อนของเขาไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้เลยไม่ได้พูดถึงอะไรแบบนี้เลยแต่มันเป็นสิ่งที่เขาคิดได้เองว่าเขารับรู้มาสำหรับทำให้รู้สึกว่าเขาเห็นความสำคัญของตัวของน่านฟ้ามายิ่งขึ้นว่าที่ผ่านมาน่านฟ้าแคร์เขาขนาดไหนแต่สำหรับเรานะการที่เขาตัดสินใจที่จะมาช่วยน่านฟ้ามันคือคำตอบสุดท้ายเลยตอนที่บอกว่าน่านฟ้าจะลาออกการที่น่านฟ้าไปช่วยเรื่องร้านอะไรสำหรับภูผาสึกว่าภูผาคงไม่ได้ขนาดนั้นเขาคงมีวิธีชดเชยน่านฟ้าในเรื่องอื่นหรือวิธีการแบบอื่นอะไรเงี้ยแต่ในวันที่น่านฟ้าเจอวิกฤตหรือเจอปัญหาแล้วน่านฟ้าไม่ได้เข้ามาขอความช่วยเหลือเขาแล้วกำลังลำบากขนาดเนี้ยเป็นเราก็ช่วยในฐานะไม่ต้องเป็นแค่เป็นเพื่อนเรายังช่วยเลยนี่คือแบบเป็นคนที่เรารู้สึกดีด้วยเป็นคนรักด้วยยังไงเราก็ช่วยเรานึกถึงเรื่องตัวเองเหมือนกันรู้สึกว่าสมมติว่าแฟนเราขายของหรือขายสินค้าอะไรอย่างหนึ่งสมมุตินะหรือคนที่เราชอบขายสินค้าอะไรแบบนึงเราก็แอบไปขายให้เขาโดยที่เขาไม่ได้บอกเขานะว่ามันมาจากเราอะไรเงี้ยออเดอร์ที่เขาหาเขาหลังบ้านบางทีก็มาจากที่เราไปบอกต่อว่าไปซื้อสีนู่นนี่นั่นนะอร่อยมากแล้วคนก็เชื่อเราแล้วฟังเราแล้วขายได้ก็ไปหาออเดอร์เขาก็มีออเดอร์เข้ามาอย่างเงี้ยโดยที่เขาไม่รู้หรอกว่าไอออเดอร์ที่เข้ามามันมาจากเราด้วยอะไรเงี้ยอะไรแบบเนี้ยรู้สึกว่าโดยที่เรารู้สึกว่าเราไม่อยากจะไปเคลมสิ่งที่เราทำได้ตรงนั้นนะรู้สึกว่าบางทีมันเป็นอะไรที่เราช่วยเหลือเขาได้เรารู้สึกว่าทำให้เขาแฮปปี้มากขึ้นมันเป็นอะไรที่มันดีมากๆแล้วอะไรแบบเนี้ยซึ่งตัวเนี้ยสำหรับเรารู้สึกว่ามันโอเคมากๆตรงเนี้ยสำหรับเรารู้สึกว่ามันเป็นความรู้สึกของ
ห่วงหาอาทรแล้วการแคร์ซึ่งกันและกันตรงนี้เป็นอะไรที่มันเป็นความรักที่ก่อตัวแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเราชอบตรงที่ว่าเขาแฟลชแบ็กเรื่องราวของความที่ตัวละครอย่างภูผาเป็นคนอินโทรเวิร์ตแล้วไม่กล้าที่จะทำอะไรแบบนี้ลงไปโดยการที่ย้อนกลับไปถึงในเหตุการณ์ในอดีตว่าเขาเป็นแบบนี้มาตลอดนะตอนนั้นก็มี question ว่าอ่ะแล้วเขาจะไปร้องเพลงได้ไงถ้าเป็นคนแบบนี้ที่ว่าเขาดีขึ้นแล้วอ๋อไม่ใช่คือเขาเป็นคนที่สไตล์ที่เป็นอินโทรเวิร์ตที่ทำอะไรที่ตัวเองถนัดถ้าเขาได้ทำอะไรที่ตัวเองถนัดหรือทำอะไรที่ตัวเองชอบหรือมีความสุขเขาจะทำได้ดีแล้วเขาก็จมอยู่กับสิ่งนั้นและดิ่งอยู่กับสิ่งนั้นแล้วก็ไม่สนใจใครไม่โฟกัสกับสิ่งใดอันนี้จะเป็นสไตล์ของคนแบบนี้นะฮะเช่นเหมือนกับว่าตอนที่เขาจะไปดริปกาแฟอย่างเงี้ยให้เขาขายกาแฟเขาขายไม่ได้หรอกนะแต่พอเขาเริ่มทำกาแฟเขาอยู่กับสิ่งที่เขารักเขาชอบนะมันทำไปเรื่อยๆแล้วเสน่ห์เขาก็ชายออกมามันก็ออกมาเรื่อยๆเลยนะครับผมตอนที่เขาทำกาแฟโดยที่เหมือนเขาหลุดไปอยู่ในโลกนั้นโดยเขาไม่สนใจคนรอบข้างเลยเราเลยคิดว่ามันคล้ายๆกันตอนที่เขาไปดีดกีตาร์ร้องเพลงเนี่ยมันเหมือนเขาหลุดอยู่ไปในโลกนั้นโดยที่เขาไม่ได้มามองใครหรือสนใจใครเขาก็ร้องมันในสิ่งที่เขาอยากจะสื่อร้องเป็นสิ่งที่เขาอยากจะร้องอะไรแบบนั้นทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยากอยู่ในสิ่งที่อยู่ตรงนี้ได้แต่คนแบบเนี้ยพอได้ทำอะไรที่มันไม่ถนัดเลยหรือไม่ชอบเลยอ่ะเขาจะไม่ทำแล้วเขาจะวิ่งหนีแล้วเขาจะไม่เอาเลยนะครับผมซึ่งเป็นแบบนั้นจริงๆน้องสาวเราก็เป็นแบบนี้น้องสาวเราเป็นไทป์แบบนี้เลยคือถ้าเราคิดว่าเขาทำได้แต่ถ้าเขาคิดว่าเขาทำไม่ได้เขาจะไม่ทำเลยจะให้โคชชิ่งจะให้อะไรแก้ไขก็ไม่ทำเขาจะไม่แม้เสี่ยงที่จะร้องแม้แต่ครั้งเดียวเป็นแบบนั้นจริงๆคนแบบนี้นะครับต้องให้วิธีการทำก็คือเขาต้องให้เขาเดินออกมาจากคอมฟอร์ตโซนหรือเดินออกมาจากจุดของเขาด้วยตัวเขาเองอะซึ่งอันนี้มันค่อนข้างจะยากมากๆมันแบบไม่ใช่แค่โคชชิ่งจะพูดให้เขาดึงออกมาได้มันต้องเป็นตัวเขาคิดได้เองตัวเขาชอบเองตัวเขาอินกับสิ่งนั้นเองแต่ถ้าเขาอินนะเขาทำสิ่งนั้นได้ทั้งวันอยู่กับสิ่งนั้นเรื่อยๆโดยที่ไม่ต้องสนใจใครเลยก็ทำได้มันบางทีเราจะฉุดคนแบบนี้ออกมาบางทีมันใช้พลังหรือ energy เยอะมากๆถ้าเขาไม่เลือกที่จะก้าวออกมาเองนะครับผมเหมือนอันนี้ถ้าจะเป็นพรีเซนเตอร์มันต้องเป็นด้วยตัวเขาเองไม่ใช่จะไปขอร้องหรือดึงเขาออกมาบางทีก็ยากมากๆก็เลยเข้าใจมากว่าคนแบบนี้พอเจอทำในสิ่งที่ไม่ถนัดบางทีมันจะแบบแพนิคมันจะรู้สึกว่าโอ๊ยไม่โอเคเลยทำไม่ได้อะไรแบบนี้ซึ่งมันจะเป็นอะไรที่ยากสำหรับเขาแล้วเราชอบการแสดงของน้องมากที่แสดงออกมาเหมือนกับแบบตอนมาขายกาแฟแบบเมื่อกี้เหมือนซ้อมเนาะซ้อมกับตัวของน่านฟ้ามาเหมือนทำได้ทุกอย่างเลยแต่พอมาขายเองสั่นทำอะไรไม่ได้ไม่รู้จะพูดยังไงอะไรเงี้ยแต่พอให้ดีว่าได้แบบบอสเคนเข้ามาช่วยแล้วบอสเคนก็แบบว่าเหมือนกับแบบลองเทสกันว่าคุณลองพรีเซนต์ซิอะไรดีนู่นนี่นั่นมันก็เลยเหมือนกับเป็นการกระตุ้นให้เขาได้พูดได้โชว์ศักยภาพได้โชว์สิ่งที่ตัวเองมีออกมาอะไรเงี้ยแล้วพอได้ลงมือทำก็จะเห็นเสน่ห์ของเขาเลยเพราะเวลาเราเลือกพรีเซนเตอร์คนหนึ่งบางทีเราไม่ต้องการคนที่พูดเก่งและหล่ออย่างเดียวเราต้องการคนที่ shining ออกมาแล้วคนอื่นเห็นเหมือนกันว่าเขามีเสน่ห์นะแล้วว่าคนแบบนี้จะเป็นประเภทไทยที่เหมือนกับแบบเวลาเราเคยเห็นใครไหมครับเวลาเขาทำอะไรบางอย่างแล้วเขาโฟกัสกับสิ่งนั้นแล้วเขาดูมีเสน่ห์เหลือเกินเช่นบางคนนะเวลาพูดนะไม่มีเสน่ห์เลยเวลาเจอกันคุยกันไม่เสน่ห์เลยอาจจะเป็นคนเงียบเก็บตัวอย่างเงี้ยแต่พอเขาได้ทำสิ่งที่เขารักเช่นเขาได้ดีดกีตาร์เขาได้ดีดเปียโนเราเห็นเขาเล่นกีฬาเขาจะชายออกมามากๆเขาจะดูแบบดูหล่อมากดูเท่มากดูสวยมากๆคือมันจะมีคนแบบนี้อยู่นะครับผมทั้งที่แบบว่าโดยปกติเราจะไม่เห็นความสวยของแบบนั้นเลยในชีวิตจริงของเขาหรือชีวิตปกติของเขาลองไปสังเกตดูแล้วว่า คุณจะเจอเพื่อนหรือเจอคนในแวดวงสังคมคุณเป็นแบบนี้สักอย่างน้อยคุณต้องมี1คนแหละในใจที่คุณนึกออกที่เหมือนกับว่าเราชอบเขาจังเลยเวลาเขาอยู่ในแบบสเตตัสแบบนี้ชอบเขาจังเลยเวลาเขาทำสิ่งนี้ชอบเขาจังเลยเวลาเขาทำแอคทิวิตี้นี้ซึ่งขณะที่เวลาเขาทำแอคทิวิตี้อื่นเราไม่ได้มองเขาเลยเราว่านั่นแหละมันคือจุดที่เป็นเหมือนกับว่าจุดที่เขาเลิฟจุดที่เขาชอบจุดที่ดึงความเป็นตัวเขาออกมาได้มากที่สุดแล้วเราสึกว่าสิ่งนี้ก็ต้องกลับมาหาตัวคุณเองเหมือนกันว่าพวกเราเองเวลาเราทำอะไรสิ่งแล้วเราจะชอบเราจะมีเสน่ห์มากขึ้นนั่นก็เหมือนกับว่าถ้าเราได้ทำสิ่งที่ตัวเองชอบมันทำให้เราดีขึ้นนะมันทำให้เราตัวมีเสน่ห์มากขึ้นตัวเองดูดีขึ้นแต่ถ้าสมมติเราดึงเสน่ห์ตัวนั้นมาใช้กับงานของเราใช้ในเรื่องชีวิตปกติของเรามันจะดีขนาดไหนแล้วตัวนี้มันก็เป็นอะไรที่มันแบบว่ามันสามารถจะปรับตัวเราเองได้เหมือนกันนะฮะอย่างหนึ่งที่ชอบคือเหมือนกับว่าเรื่องของจีจี้อ่ะคือเขาค่อนข้างจะพึ่งเหมือนกับว่าอะไรต่างๆเหล่านี้มากซึ่งสำหรับเรารู้สึกว่าเรื่องนี้มันค่อนข้างจะพูดให้เห็นว่าความคิดของคนมีหลายแบบมากคนบางคนเชื่อแบบนึงบางคนเชื่อโคชชิ่งว่าโคชชิ่งจะเปลี่ยนชีวิตคุณได้คนบางคนเชื่อว่าดวงจะเปลี่ยนชีวิตคุณได้คนบางคนเชื่อว่าการกระทำจะเปลี่ยนชีวิตคุณได้จีจี้ก็เป็นคนที่เหมือนเชื่อเรื่องแบบดวงมากๆถ้าไม่มีดวงเธอคงไม่มาถึงจุดนี้มันแบบมันเป็นขั้นสุดอะครับซึ่งมันมีคนแบบนี้ในสังคมไหมมีมันบอกว่าถ้าทุกอย่างเป็นดวงไปหมดเลยทุกอย่างฉันต้องเชื่อตามดวงหมดแม้แต่สีเสื้อก้าวขาออกต้องมูที่นั่นต้องมูที่นี่ต้องขอพรที่นั่นขอพรที่นี่แล้วถามว่าบางทีมันไม่ได้มาจากสิ่งนี้ทั้งหมดในเมื่อมันมีสิ่งนี้เราเชื่อว่ามีสิ่งนี้อยู่แต่สำหรับเรารู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นสิ่งนี้ทั้งหมดใน 100% ส่วนหนึ่งมันมาจากตัวคุณด้วยถ
ถ้าคุณขอแล้วคุณไม่นั่งเฉยๆคุณไม่ทำอะไรเลยมันก็ไม่ได้ถูกไหมฮะแล้วสำหรับเรารู้สึกว่าบางครั้งเราไม่ควรเอาสิ่งพวกนี้มายึดเป็นเหมือนกับโหที่ตั้งเป็นโซลูชันในจิตใจเป็นไกด์ไลน์ว่าฉันต้องทำแบบนี้ฉันต้องขอแบบนี้ถึงจะได้สิ่งนี้อะไรเงี้ยแล้วว่าบางทีมันก็มากเกินไปจนมันล้นอะไรเงี้ยแล้วมันก็กลับว่าพอเวลาเราขอแล้วเราได้อะสิ่งที่มันจะกลับมาหาใจเราคือมันเหมือนเราทำสำเร็จแล้วเราได้ไอ้สิ่งที่เราขอเราได้เหมือนกับว่าเฮ้ย มันย้อนกลับมาหาตัวเราถ้าไม่ขอต่อไปก็จะไม่ได้ต่อไปก็ต้องขอเรื่อยๆมันจะเป็นแบบนี้จริงๆนะครับเพราะเหมือนสมองเราสั่งแล้วว่าเฮ้ยถ้าทำไม่สำเร็จรอบหน้าแสดงว่าฉันลืมไปขอว่ะเฮ้ยถ้าไม่สำเร็จรอบนี้ฉันลืมไปขอว่ะเพราะเราติดกับการที่ว่าความสำเร็จครั้งนี้เกิดจากการที่เราขอมาการที่เรามูมามันเลยเหมือนกับเราต้องทำอย่างเงี้ยอยู่เรื่อยๆอยู่เรื่อยๆจนรู้สึกว่าเราลืมความเป็นตัวเราเองไปว่าจริงๆเราเก่งตรงไหนเราทำได้ตรงไหนเรามีความสามารถตรงไหนเราลืมชื่นชมตัวเองไปหรือเปล่าตรงนี้ก็นิดนึงนะครับฝากไว้ด้วยเพราะนี่เป็นสายมูเหมือนกันนี่รู้ดีเหมือนกันนะครับผมแต่รู้สึกว่าบางทีเราต้องรู้สึกว่ามูมันคือส่วนหนึ่งที่มันช่วยเสริมแต่ถ้าตรงหลักมันไม่ได้หรือดวงไม่ได้จริงๆมันก็จะไม่ได้นะครับผมไม่ใช่ว่ามูแล้วมันจะได้ทุกครั้งไม่มีใครเชื่อเลยว่าไม่มีใครมูได้ทุกครั้งถ้าคนมูได้ทุกครั้งรวยไปแล้วครับเศรษฐีไปแล้วมันไม่มีใครมูได้ทุกสำเร็จทุกเรื่องหรอกครับมันต้องเวลาที่เขาออกมาบอกคุณเขาอาจจะบอกคนว่าฉันมูที่นี่แล้วสำเร็จพอเขาเล่าแต่เรื่องที่เขาสำเร็จแต่เขาไม่เคยเล่าในเรื่องที่เขาไม่สำเร็จนะครับผมเพราะตรงนี้ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันเพราะนี้ก็เป็นสายมูเหมือนกันนี่เข้าใจดีนะฮะเพราะว่าเคยมีอยู่แบบมีบางช่วงเหมือนกันรู้สึกว่าถ้าไม่มูต้องไม่ได้เลยต้องมูทุกครั้งอะไรเงี้ยแต่บางครั้งจริงๆเรารู้สึกว่าบางครั้งอะไรที่มันจะได้มันจะได้อยู่แล้วแหละแต่ความมูมันเหมือนเขาแบบช่วยเสริมความมั่นใจอะไรบางอย่างให้มันดีมากยิ่งขึ้นแต่คุณลองในสิ่งที่มันไม่มีทางจะได้มาสิหรือคุณลองในสิ่งมันยากมากสิแล้วคุณไม่มูถ้ามันไม่ได้มันคือไม่ได้อันนี้เรื่องนึงที่อยากจะพูดถึงนะครับผมส่วนเรื่องความรักของ2ตัวละครตัวละครนี้มันเริ่มก่อตัวขึ้นเรื่อยๆทีเนี้ยมันจะมีประเด็นที่เขาฝากไว้แล้วเรื่องของการที่ไม่ยอมบอกว่าไปอยู่เมลเบิร์นมาไม่ได้ไปอยู่จริงๆอยู่บ้านมาตลอดอะไรเงี้ยแล้วมันมีคีย์เวิร์ดนึงที่บอกว่าน่านฟ้าไปหาที่ไร่กาแฟบ่อยๆไว้นะตอนแรกเราคิดว่าเขาไม่เคยไปหาไร่กาแฟลินหรอถึงไม่ไปหาที่เชียงใหม่อะไรเงี้ยเขาไปหาตลอดแต่ไม่เจอนะครับผมแสดงว่าไปหาหลายครั้งแล้วว่ามีการหลบตัวเก็บซ่อนตัวกันนะฮะทีเนี้ยพวกป้าต่างๆนะครับผมคุณย่าอย่างเงี้ยรู้หมดแหละว่าจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะฮะเลยบอกให้เขาบอกความจริงไปว่าคุณไม่ได้ไปอยู่ที่เมลเบิร์นมาแต่ความจริงเนี่ยอาจจะทำให้ตัวน่านฟ้าเจ็บปวดนะถ้าเหตุผลมันไม่มีน้ำหนักพอรู้สึกว่านี่คือสิ่งที่ตัวของภูผาจะไม่กล้าบอกออกไปเพราะเขากลัวว่าเหตุผลที่เขามีอยู่มันจะไม่เพียงพอที่จะทำให้ตัวของน่านฟ้าเข้าใจได้ว่าทำไมเขาถึงหายไปเราก็อยากรอฟังคำตอบเหมือนกันว่าหายไปเพราะอะไรทำไมถึงต้องหายไปแล้วเขาจะให้ผลอะไรกับตัวน่านฟ้าเราว่ามันสำคัญนะตรงนี้เพราะว่าถ้าเหตุผลไม่ดีน่านฟ้าโกรธได้เลยนะเพราะเขาตามหาคุณมา10 ปีแต่สิ่งที่คุณให้คำตอบมาเหตุผลถ้ามันดูแบบไม่มีค่าหรือไม่มีความสำคัญพอเป็นเรารู้สึกว่ามันไม่บาลานซ์นะในความรู้สึกที่มันให้กันมาอะไรเงี้ยก็ต้องรอดูว่าเขาจะให้เหตุผลว่าอะไรนะว่าทำไมเขาถึงหายไปแบบนั้นแต่รู้สึกว่าน่าจะเป็นเหตุผลที่ดีพอสมควรแหละเลยย่าก็เข้าใจด้วยแต่ชอบความย่ารู้ใจหลานไงคือแบบอุ๊ยบอกไม่ได้น่านฟ้าเหรอลูกอะไรอย่างนี้มีการทักส่วนย่ารู้อยู่แล้วว่าหลานชอบน่านฟ้ารู้เลยนะครับผมแล้วคิดว่าทุกคนในวงแชร์ของคุณย่าเนี่ยรู้หมด ว่าหลานคนนี้ชอบน่านฟ้านะครับผมทีนี้เรารู้สึกว่ามันจะมีหลายเรื่องที่ยังไม่ได้ยอมเล่าเพราะว่าเห็นไหมเขาจะใช้ในการเล่าปัจจุบันและอดีตเพราะฉะนั้นมันจะมีอดีตอีกหลายเรื่องที่เขายังไม่เล่าออกมาในฝั่งของตัวของภูผาเองก็ยังไม่ได้เล่าเยอะเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นการที่แอบมาทำร้านที่นี่แอบตามมารู้ว่าห้องเขาอยู่ตรงไหนคือมันมีหลายอย่างที่ยังไม่เล่าแล้วพอมันเล่าโผล่ออกมาเนี่ยเรารู้สึกว่ามันจะแบบเหมือนกุญแจไขทีละดอกเรารู้สึกว่ามันต้องแบบว่ากินใจมากๆแน่ๆเลย EP หลังๆนะครับดูก่อนนี้เขารู้สึกว่าเขาร้อยเรียงเรื่องออกมาได้ดีนะรู้สึกว่ามันน่าจะแบบ impact มากๆตอนที่เขาเฉลยหลายอย่างออกมาในช่วงท้ายๆโอเคครับก็ฝากไว้ด้วยครับกับ The Promise สัญญาไม่ลืมนะครับผม EP นี้ครับน่ารักมากๆนะครับผมแล้วก็ซีรีส์เรื่องนี้ด้วยชอบมากเหมือนกันนะรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่รู้สึกว่ามันอยู่ใกล้ๆตัวเรามันเป็นอะไรที่เราเจอได้ทุกๆวันมันเป็นความรู้สึกที่เราเห็นได้ตลอดเวลาและ EP นี้ก็มีการกันจูบไว้ด้วยนะเผลอจูบลงไปด้วยนะครับผมตอนโรเมโอจูเลียตก็ถือว่าเป็นเซอร์ไพรส์เล็กๆแล้วก็ EP นี้ค่อนข้างตลกอยู่พอสมควรเลยน่ารักดีไว้ติดตามต่อใน EP หน้านะครับผมกับ The Promise นะครับ EP ที่5นะครับผมแล้วก็ EP หน้าอาจจะมีน้องกุลกับน้องเกียร์นะครับผมมา reaction ด้วยนะครับฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับหวังว่านะครับจะมีนะครับผมเพราะว่าอันนี้ก็งานแน่นเหมือนกันแต่หวังว่าจะว่างนะครับไปหาน้องๆนะครับผมรอดูแล้วกันว่าถ้ามีก็จะเห็นน้องๆอยู่ในช่องแน่นอนครับผมโอเคขอบคุณอีกครั้งครับผมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับติดตามช่องทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook ครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับวันนี้พี่แฮมไปก่อนแล้วครับบ๊ายบาย